สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะท่านผู้ชมท่านผู้ฟังที่กำลังรับชมและรับฟังเราผ่านรายการคุยกันที่ชานเรือนทางสถานีวิทยุกระจายเสียง 919 กองบัญชาการหน่วยบัญชาการทหารพัฒนากองทัพไทยพบกับเราทั้งคู่นะคะดิฉันจรูนศรีชินสารหรือป้าจิ๋มนะคะกนกวันเอ็นอ่อนค่ะส้มค่ะค่ะคุณส้มคะค่ะจากคือถ้าเกิดคนเราจะมาติดตามทางเรามันได้หลายช่องทางใช่ไหมคะใช่ค่ะมีช่องทางอะไรบ้างคะก็มี FM 99.5 เมกะเฮิรตซ์ค่ะ AM 1,521 กิโลเฮิรตซ์ค่ะ Facebook แฟนเพจสถานีวิทยุกระจายเสียง 919 ค่ะนอกจากนี้สามารถรับชมในรูปแบบของทีวีออนไลน์ผ่านเว็บไซต์ของทางสถานีสามารถที่จะกดติดตามรับฟังพวกเราได้ค่ะค่ะและยังมีทาง YouTube ด้วยนะคะใช่ค่ะค่ะคือเดี๋ยวเรามาเข้าเรื่องกันเลยนะคุณส้มคือเดี๋ยวเราจะมาคุยเรื่องแรกก็คือการขยายคลังขยายเวลาแบบช่วยเหลือนายจ้างลูกจ้างหยุดเลื่อนนำส่งเงินกองทุนสำรองเลี้ยงชีพชั่วคราวคืองวดเดือนมกราคม 2565 จนถึงงวดเดือนมิถุนายน 2565 เนาะเดี๋ยวเรามาเข้าเรื่องกันเลยนะคะค่ะผู้อำนวยการสำนักงานเศรษฐกิจการคลังในฐานะโฆษกกระทรวงการคลังเปิดเผยว่ากระทรวงการคลังได้มีมาตรการขยายระยะเวลาการช่วยเหลือนายจ้างและลูกจ้างที่ได้รับผลกระทบจากการระบาดของโรคโควิด -19 จากเดิมที่ผ่อนผันจนถึงงวดนำส่งเงินของเดือนธันวาคม 2564 ที่ผ่านมาใช่ไหมคุณส้มใช่ค่ะคือสามารถหยุดหรือเลื่อนทำการแบบเอาเงินส่งกองทุนน่ะสำรองเลี้ยงชีพเป็นการชั่วคราวตั้งแต่งวดนำส่งเงินของเดือนมกราคม 2565 จนถึงงวดนำส่งเงินของเดือนมิถุนายน 2515 โดยนับอายุการเป็นสมาชิกกองทุนสำรองเลี้ยงชีพต่อเนื่องเลยนะแล้วยังคงเป็นสมาชิกภาพไว้ด้วยคือภายใต้หลักการและแนวคิดปฏิบัติเดิมเพื่ออะไรคะเพื่อบรรเทาปัญหาความเดือดร้อนของลูกจ้างและนายจ้างที่ยังได้รับผลกระทบจากสถานการณ์การระบาดโรคโควิด -19 กระทรวงการคลังได้ออกประกาศกระทรวงการคลังเรื่องการกำหนดประเภทธุรกิจระยะเวลาและเงื่อนไขให้ลูกจ้างหรือนายจ้างหยุดหรือเลื่อนการส่งเงินสะสมหรือเงินสมทบหรือเงินสมทบเข้ากองทุนสำรองเลี้ยงชีพในท้องที่ที่เกิดวิกฤตเศรษฐกิจสาธารณภัยหรือเหตุการณ์ที่ส่งผลกระทบต่อสถานการณ์ทางเศรษฐกิจฉบับที่ 4 พ.ศ. 2565 ซึ่งได้ลงประกาศในราชกิจจานุเบกษาเมื่อวันที่ 21 มกราคม 2565 และมีผลบังคับใช้ตั้งแต่วันที่ 22 มกราคม 2565 เป็นต้นไปค่ะค่ะก็ดีนะเขามีการขยายระยะเวลาให้กับคนกองทุนก็ป้าจิ๋มว่ามันดีเลยอ่ะเพราะว่าจริงๆมันต้องหมดตั้งแต่สิ้นเดือนของธันวาคม 2514 ใช่ไหมเขาขยายจนมาถึงเดือนให้ส่งเงินได้ถึงเดือนมิถุนายน 2515 เลยก็ถือว่าเป็นโอกาสดีสำหรับคนที่จะต้องนำเงินกองทุนจะมาจ่ายสำรองเลี้ยงชีพเนาะใช่ค่ะค่ะตอนนี้เดี๋ยวพบกับช่วงที่ 2 ของรายการของเราช่วงหน้านะคะ